雨水冷洗情會淡，猛風再吹而不散。愁雲和月之間也不孤單，你足已傾城的兩眼，教花與草還璀璨。然而眉目彷彿飄散，有一絲慨嘆。流水透徹出我倆，沿路滿布風霜也雪亮。天空灰暗，愛得到了驚訝。世間什麼愛叫常變？你今蓮花陣似紅蝴蝶，飽經挫折，傷口淌血都不知會磨滅。世間什麼愛叫常變？主宰絕望仍力竭。留守最尾一起，打破力劍。หยุดนะอย่านะออกไปนี่เจ้าจะออกไม่ได้นะนี่ออกไปเจ้าหยุดนะข้าบอกให้หยุดยิปซีทำไมต้องห่วงข้านี่แน่ยิปซีช่วยด้วยยิปซีช่วยด้วยช่วยข้าด้วยยิปซีผู้หญิงสิรีบหลบไปนี่จะไม่ยอมหยุดใช่ไหมใช่ดีงั้นก็รอให้ข้าเข้าไปข้างในพอข้านั่งก็ค่อยจุดแล้วกันนี่ท่านนี่ใช้จิ๋วนั่งลงผู้หญิงสิท่านอย่าเข้ามาคนพวกนั้นมันทำได้ทุกอย่างเจ้านั่งลงผู้หญิงสิไม่เกี่ยวกับท่านรีบออกไปเถอะนั่งลงเดี๋ยวนี้ข้าสั่งให้เจ้านั่งผู้หญิงคนนี้วุ่นวายมากเอาไงดีแจ้งท่านเกิงพี่เชามาแล้วท่านเกิงพวกข้าเจอไฉจิ๋วแล้วข้าสาดน้ำมันเต็มบ้านทั่วตัวมันแต่ว่าข้างเป่าฉียืนยันที่จะปกป้องมันแล้วนางก็เดินเข้าไปในบ้านท่านเกิงผู้หญิงคนนี้ขวางทางทำกินขวางทางร่ำรวยจุดไฟเผาให้ตายเลยถึงตอนนั้นก็จะไม้สั้นไม้ยาวหาพี่น้องรับผิดชอบใช่เอามันให้ตายเอามันให้ตายเอามันให้ตายแจ้งพี่น้องทุกคนให้ไปที่นั่นแข่งมาให้เยอะที่สุดบอกพวกเขาว่า2 คนที่อยู่ข้างในคนหนึ่งขวางทางทำกินอีกคนข่มขืนผู้หญิงขวางทางทำกินข่มขืนผู้หญิงขวางทางฆ่าผัวฆ่าดินลงโทษขวางทางทำกินข่มขืนผู้หญิงขวางทางฆ่าผัวฆ่าดินลงโทษขวางทางทำกินไม่ต้องห่วงข้าท่านรีบออกไปชีวิตไร้ค่าของข้ามันจบสิ้นแล้วผ่านวันที่1ได้ผ่านวันที่15ไม่ได้เดินมาสุดทางแล้วไฉจิ๋วเจ้าใจเย็นๆได้เท้าหลินกำลังมาเจ้าอดทนหน่อยนะเราเล่านิทานตลกกันดีไหมผู้หญิงท่านไปเถอะข้าจำคำพูดเจ้าได้คนเราจะมีชีวิต10 ปีได้กี่ครั้งสำคัญต้องถูกต้องสะใจตอนนี้สะใจมากสะใจมันสะใจมากข้าคิดว่าคืนนั้นข้าเรียนดีดลุงคิดที่บ้านก็คงไม่เป็นไรไม่ควรไปทางผู้หญิงคนนั้นจนกลายเป็นแบบถ้าข้าไม่ไปข้าก็เป็นผู้จัดการ3ของชิงฟงเหนียนตอนนี้ชีวิตข้ามันจบลงแล้ว
ำให้หูหยินสีต้องเดือดร้อน เร็วตรงนี้ เขาวิ่งนั่งตั้งมาเลย เข้า มีเรื่องอะไรเนี่ยฮะ ไม่ต้อง ใครรอ ถาม มีเรื่อง นะ อะไร คนเร็วๆหน่อย เนี่ยก็ต้องถามดูสิ เรามีเรื่องอะไรให้จิวเกิดเรื่องเพราะเกิงจะจุดไฟเผาเขา อะไรนะเป็นเด็กถูกกฎหมายเหรอ ตอนนี้เท้าหลินไม่อยู่ข้าไปขอให้พี่ทหารมาช่วยแล้ว แล้วรีบไปช่วยเขา ไปเร็ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ก็ถอยไปไอ้กองมาแล้ว มาแล้ว ผู้หญิงคนนั้นไม่ยอมออกมาร ออยู่ข้างนอกเขาจะเข้าไปคุยเอง ผู้หญิงผ่ากลางหัวอาดีลงโทษ หญินสิเชิญออกไปก่อน ต่อไปเดี๋ยวอย่ามาคุยเรื่องการค้ากับข้าอีก ผู้หญิงของผู้ชายคนหนึ่งถูกผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายถ้าเป็นหัวหน้าพรรคดำเจ้าปกป้องเขา สุดท้ายอาจเป็นการ เพิ่มศพอีก1 ศพ เพิงเกิงคนทั้งอูซีพูดว่าใช้จิวบุมบามไม่กลัวอะไร แอบเข้าบ้านแม่นางไห่ถังฉวยโอกาสตอนเมาขึ้นไปบนเตียงถอดเสื้อผ้า แต่ที่ข้ารู้ไม่ใช่เช่นนั้น ใช้จิวเข้าประตูหลังบ้าน ซึ่งประตูหลังมีคนเปิดเอาไว้ มันเป็นคำพูดของคนสารเลว เพิงเกิงตอนเข้าไปในบ้านท่านเห็นอะไร ท่านเห็นใช้จิวก่อนแม่นางไห่ถังใช่ไหมไม่มีผู้หญิงคนไหนถูกข่มขืนแล้วทำท่าทางแบบนี้ นางไม่คิดสู้เหรอ นางขอร้องให้คนช่วยไหม เพราะนางเมามาก จึงคิดว่าเป็นข้า เมามากเหรอ บนโต๊ะมีจอก2 จอกกับข้าวเท่านั้น ใช้จิวน้ำจอกเหล้าเอาอาหารมากินแล้วข่มขืนนางใช่ไหม เรื่องอื่นข้าไม่สนใครแต่ต้องผู้หญิงก็เผิงเกิงมันจะต้องตาย เพิงเกิงที่ผ่านมาข้างกายท่านเปลี่ยนผู้หญิงนับไม่ถ้วน ตอนนี้หูหยินห้าของเท่าแก่เฉิน เมื่อก่อนก็เป็นผู้หญิงของท่านทำไมท่านไม่ไปฆ่าเท่าแก่เฉินล่ะ เมื่อก่อน ท่านมีคู่รักที่ชื่อว่าแม่นางจือวินนางไปเกี่ยวข้องกับใต้เท้าหลินทำไมท่านไม่ไปเผาจวนใต้เท้าหลินซะด้วยล่ะ ขังเป่าฉี เพิงเกิงข้าคังเป่าฉีพูดคำไหนคำนั้น ข้าจะใช้ชีวิตของข้าปกป้องใช้จิว ถ้าใช้จิวเป็นอะไร ชีวิตที่เหลือของข้าก็จะทำเพียงเรื่องเดียว ตามฆ่าเจ้าฆาตกรคนนั้นให้ถึงที่สุด หูหยินสี เพิงเกิงตอนนี้แม่นางจือหวินจะอ้วนหรือว่าผอม ท่านก็ไม่รู้ แม่นางเยี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงท่านก็จำไม่ได้แล้วใช่ไหม แล้วทำไมต้องเสียเรื่องการค้าเพราะเรื่องความรักที่ไร้สาระฆ่าคนวางเพลิง ท่านมันโง่สิ้นดี ได้ข้ายอมเพราะคำพูดของเจ้า ข้างนอกเป็นพี่น้องของข้า เจ้าขวางทางทำกินท่านยังปกป้องจากคนบ้ากามสารเลว พวกเขาจะให้พวกเจ้าออกไปไหม ข้าไม่กล้ารับรอง ใช้จิว ตามข้ามา ไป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 ขวางทาง อย่าเข้ามานะพวกข้าสู้ตาย ข้าสู้ตายเลย ข้าสู้ตาย ไม่ตายวะ ทุกคนเงียบก่อน ข้าขอพูดอะไรหน่อย ตอนนี้ความจริงถูกเปิดเผยแล้ว ใช้จิวกับแม่นางไห่ถัง อยู่ในห้องแค่ดื่มเหล้า ไม่ได้ทำเรื่องที่ผิดคุณธรรม ขวางทางทำกิน ผู้หญิงพาพาหัวพาที่ลำโทษ
ไฉจิ๋วตามข้ามา ว่าทำยังไงดี เฮ้ยอืมฮะไฉจิ๋วตายแล้วใช่ไหมท่านฆ่าไฉจิ๋วใช่ไหม แพทยาจะทำให้ข้าต้องขายหน้ารับตาข้าแอบมีชู้เหรอ ก็เปล่านะ ก็ไม่ได้ท ยังไม่ยอมรับเจ้าเป็นผู้หญิงที่ทำให้ข้าเกลียดที่สุดนักแพทยาเจ้าต้องตายเจ้าต้องตายนักแพทยาบ้านเจียง จิมิน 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 นกเทพ ข้ามีเรื่องสำคัญอยากให้เจ้าช่วย ข้าเป็นห่วงท่านพ่อ อยากให้เจ้าช่วยดูดวงให้ท่านพ่อเมื่อไหร่ท่านจะฟื้น ำคุณชายรอง เอ้อ เข้ามาทำอะไรอ่ะ โดยไม่มีเสียงเจะเป็นผีเหรอ ข้าถามท่านอยู่นะ แอบเข้ามาในห้องผู้หญิงทำไม อ๋อ ข้ารู้แล้ว ท่านกับไฉจิ๋วสนิทกัน อยากเรียนรู้วิธีเป็นโจรบ้ากามใช่ไหมล่ะ นี่อย่ามาพูดเหลวไหลนะ ข้าจะมาให้นกเทพ ช่วยดูดวงให้ท่านพ่อว่าเมื่อไหร่ท่านจะฟื้นน่ะ ดูดวงเหรอ ท่านเคยพูดว่าดูดวงเป็นเรื่องโกหก นกเทพเป็นนกหลอกคน พวกเรานักต้มตุ๋นจะมาดูทำไม ให้ข้าลองดูหน่อยสิมาดิ ข้าไม่ให้ดู ขอดูหน่อย เฮ้ย ก็ได้ ข้ายอมเจ้า ตอนนี้นกเทพไม่หลอกลวง แถมยังดูดวงแม่นมาก เจ้าสองคนแม่ลูกเป็นคนดีไม่เคยโกหกหลอกลวง เจ้าสองคนแม่ลูกเกลียดเรื่องโกหกที่สุด ดูได้หรือยัง ก็ได้ ข้าจะดูให้ นกเทพ เมื่อไหร่ท่านพ่อจะฟื้น อืม อืม ฟ้าหลังฝน ท้องฟ้าสดใส ทำไมทำนายสั้นจัง หมายความว่าอาการป่วยของนายท่านในไม่ช้านี้ ท่านจะหายป่วย ไม่สิ ท่านแม่ไม่สิไม่ต้องห่วง ข้าให้นกเทพดูดวงให้ท่านพ่อแล้วทำนายออกมาว่าฟ้าหลังฝนท้องฟ้าสดใส เป็นจริงก็ดี ท่านพ่อเจ้าหมดสติเดือนกว่าแล้ว พี่เจิ้ง ครับ ช่วงนี้เจอไฉจิ๋วไหมข้าให้คนไปบอกเขาให้มาหาข้า แต่เขาไม่มา ช่วงนี้ไฉจิ๋วเปลี่ยนไปมาก ถ้าหากไม่ได้ทำงาน จะนั่งอยู่ในที่มืดๆไม่พูดอะไร จะไปบอกเขาที เรื่องนั้นมันผ่านไปแล้ว ไม่ว่ายังไง พรุ่งนี้ต้องให้เขามาหาข้า ข้าจะจัดการให้เขาเรื่องเป็นผู้จัดการ ข้ากลัวเขาไม่ยอมรับ พี่เจิ้ง เรื่องที่ไฉจิ๋วขึ้นไปบนเตียงของแม่นางไหถังน่ะ เขาจะขืนใจนาง ท่าน ใช่ไหม แม่ท่านจะพูดเหลวไหล แม่ไม่ได้พูดเหลวไหล คนทั้งอู่สี่ก็พูดแบบนี้ ดูไปแล้ว คนอย่างไฉจิ๋วก็เหมือนคนบ้ากามจริง ท่านแม่ เรื่องไม่ใช่แบบนั้น ๆ ข้าไม่เชื่อว่าไฉจิ๋วจะทำเรื่องแบบนั้น แต่คนอย่างเขาต้องสั่งสอนซะบ้าง ฮะ นี่ พวกเจ้าเห็นไหม นิ้วของท่านพี่ขยับด้วย
ฮะจริงเหรอเขาเอาแต่นวดไม่ทันได้ดู ใช่เขาก็ไม่เห็นไม่สีตาฝาดหรือเปล่า ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ย ท่านพี่ ท่านพ่อท่านพี่เจิ้งได้ยินข้าไหมท่านพ่อ ผู้หญิงสี่หมอไปหลังมาแล้วค่ะ รีบเชิญท่านเข้ามา หัวหยินสี ท่านหมอไปหลา ไม่พบกันนาน หมอกลับมาได้ยังไงคะ ข้าเป็นห่วงอาการป่วยของเท่าแก่เคียงข้าเอายาตัวใหม่มารักษาให้ อ๋อ เขา ท่านหมออย่าเพิ่งพูด เมื่อกี้นิ้วมือท่านพี่ขยับตั้ง2 จริง ครั้ง เหรอ ใช่ค่ะท่านหมอได้เวลาพอดี จะรีบตรวจดู ท่านหมอมาแล้ว ว่าไปหลัง หมอไปหลัง ท่านพี่เป็นไงบ้างคะ ผู้หญิงทุกท่านยินดีด้วย ยืนยันกับคำพูดที่ว่า ฟ้าหลังฝนท้องฟ้าสดใสเท่าแก่เคียงอาการดีขึ้น อ๋อ แล้วท่านจะฟื้นเมื่อไหร่คะ จะฟื้นเมื่อไหร่คงตอบยาก แต่ว่าโอกาสจะฟื้นน่ะมีมาก ดีจัง ท่านพี่จะฟื้นแล้ว ท่านพี่จะฟื้นแล้ว แต่ต้องจำไว้ ข้อแรก กินยาใหม่ให้ตรงเวลา หลังจากฟื้นแล้ว อย่าให้ทำอะไร อย่าไปที่ร้าน แน่นอนค่ะ เราจะไม่ยอมให้ท่านพี่ลำบากค่ะ งั้นข้าก็กลับเซี่ยงไฮ้อย่างสบายใจ แต่ว่า หลังท่านฟื้นแล้ว ช่วยเขียนจดหมายบอกข้าจะหาเวลากลับมาเยี่ยม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ไม่ ค่ะ ต้องเกรงใจ ขอบคุณค่ะ ป้าชิงส่งแขกค่ะ เชิญค่ะ เดินทาง แล้ว ปลอ พ ด บกัน ภัย ใหม่ พบกันใหม่ค่ะ เขาวางใจแล้ว อูสี่ เดี๋ยวแม่จะพาเจ้าไปที่ร้านนั้น ของกินอร่อยมากเลยลูกเอ๊ะโอ้ มาจบสดมากนะ คุณชาย ชิวินเจ้าไปไหนมาข้าจะไปหาเจ้าพอดี ฮะ หาข้าทำไม อ๋อข้าซื้อกรงใหม่ อยากให้นกเทพอยู่สบายๆอีกอย่างคนขายบอกว่าอาหารนกพวกนี้มันดีมาก ใจดีจัง เฮ้ยรีบไปเถอะเราไปดูดวงอีก ฮะ ดูอีกแล้วเหรอ ข้าอยากรู้ท่านพ่อจะฟื้นเมื่อไหร่ถ้ารู้วันนั้นจะไม่ไปไหนเลยรอท่านฟื้น คุณชาย เรื่องนี้ท่านจะฟื้นเมื่อไหร่ เราแม่ลูกไม่กล้าพูดเล่นกับท่านหรอก คุณชาย เชื่อคำทำนายนกเทพจริงเหรอ เฮ้ยไม่เชื่อคงไม่ได้ หลังดูดวงนิ้วมือท่านพ่อขยับหมอไปหลังก็มาบอกว่าท่านพ่อมีโอกาสฟื้น ครั้งนี้คือฟ้าหลังฝนท้องฟ้าสดใส นกเทพทำนายแม่นมาก ที่จริงน่ะ มันไม่ใช่นกเทพ มันเป็นนกจากหุบเขา นกจากหุบเขา ถ้าเลี้ยงตอนที่อยู่บ้านเกิด เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ มันจะเชื่อง ถ้าเลี้ยงตอนโตมันจะไม่เชื่อง อะ นกตัวนี้ข้าเลี้ยงแล้วก็ฝึกมัน ก็ฝึกให้มันจิกใบทำนายคนฉลาดน้อย คนฉลาดน้อย ท่านแม่ไปกันเถอะ ไป คนฉลาดน้อย นี่เดี๋ยวบอกว่าจะเลิกพูดโกหกไง มันต้องใช้เวลา จะเปลี่ยนเลยไม่ได้หรอก ยายเด็กดื้อยอมตายไม่ยอมเปลี่ยน ที่ข้าหลอกเนี่ยอยากให้คุณชายดีใจหรอกนะ ลูกแม่ไปกันเถอะ ค่ะ คนฉลาด อารมณ์ดี น้อย นะ เข้ามา พี่ใหญ่ทำไมถึงอยู่แต่ในห้องอ่ะ อ๋อ ท่านพี่ใกล้จะฟื้นแล้วข้าปักผ้าลายสวยๆ เอาไว้ให้เขาเนี่ย ท่านแม่ ข้าคิดว่าท่านจะหาวิธีสู้ ที่แท้ตั้งใจปักผ้า คิดได้แล้วเหรอ หลายวันก่อน แม่สั่งให้เจ้าเอาขนมไปที่ร้าน เพื่อจะเอาใจพวกคนงาน เจ้าก็ไม่สนใจ ข้าอายุมากแล้ว สิ่งที่ต่อสู้ให้ได้มา ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ แม่ทำเพื่อเจ้านะ รู้ไหม น้องรอง ข้าคิดเพื่อเสียวอู่ด้วย เจ้าเองก็คงรู้ ถ้าท่านพี่ฟื้นแล้วเค้นถามข้าว่าทำไมถึงบังคับคังเป่าฉีให้คืนกุญแจห้องบัญชี อย่างมากก็แค่โดนด่า ไม่มีวันหย่ากับผู้หญิงใหญ่อย่างข้าแน่ ท่านพ่อไม่อยากกับท่านแม่ แต่ท่านพ่อจะตีข้าไล่ข้าออกจากบ้าน ใช่ผู้หญิงใหญ่ ท่านต้องหาวิธี ถ้าในท่านฟื้นท่านต้องเอากุญแจให้หูหยินสี่ดูแล พ่อของในท่านก่อนตาย ท่านเคยสั่งข้าว่า ต้องช่วยคุณชายใหญ่สืบทอดชิ่งฟงเหนียน ใช่พี่ใหญ่ ท่านรีบคิดหาวิธีว่าเราจะทำยังไงเถอะ ข้อแรก พวกเจ้าทำตามคำสั่งของข้า ข้อ 2 ชิ่งฟงเหนียนกับคนในครอบครัวแบ่งเป็น3 ชุด ขึ้นชุดหนึ่ง ลงชุดหนึ่งข้าชุดหนึ่ง ขายดี สม นะ กันจะเลือกดู
อืมนี่แน่ตายคนละมองฉันจะทำอะไรจะกล้าเหรออย่าหนีนะนี่ทุกคนละมองมันเสียแสงจะกล้าเหรอมันสีมันเหลืองบ้างมันสีแดงมันสีแสงมันไม่หน่อยกันเนี่ยมีสุดยอดระวังหน่อยนะระวังหน่อยระวังนี่ทางนี้ ระวังหน่อยทางนี้ นี่พี่ชายจิ๋วทำไมหน้าซีดจัง มีเรื่องอะไรเหรอคือ ผมเกิงมาหาเรื่องเจ้าใช่ไหม ไม่ใช่ไม่มีอะไรทำงาน หน้าซีด ลูกแม่ ดูสิเจ้าคนไหน คนไหนที่มันจะปล้ำเจ้าฮะ นี่เข้ามาทำไมอ่ะอันนี้เป็นที่ส่วนตัวนะ ทำไม ออกไปเลยออกไปเลย เขาอยู่นั่นน่ะฉันแกข้างถนนก็ฉีกเสื้อผ้าขาด สัน ด้ และ วย เลวถ้าจำเจ้าได้ จะเป็นคนลามกบ้ากามในอูซีใช้เจล อย่ามาพูดแบบนี้นะข้าไม่ได้จะต้องพวกนางเดินมาชนข้าเอง จะไม่ต้องพูด ตอนนี้ผู้หญิงทั้งอูซีทุกคนต่างก็กลัวเจ้ารู้ไหมคนลามก มันสี นี่คุณพอหรือยังอ่ะเขาว่าคนของผมเกิงแน่ๆเลยเอาไปได้เอาไป ทำไมเป็นแกลูกสาวข้าอย่ามาไล่ข้าอีกแล้วไม่เลวเป็นคนลามก เรื่องแน่เลย คนลามก ไปได้แล้ว ทุกคนอย่าเสียงดัง ผู้หญิง ข้าได้ยินแล้ว ขอถามเจ้าสองคน พวกเจ้าเห็นชัดแล้วใช่ไหมว่า ใช้จิ๋วคนนี้รังแกพวกเจ้า ก็ใช่นะสิ เขาเป็นขี้เถ้าก็จำได้ อาหลงอาตา พวกเจ้าส่งแม่นางสองคนนี้กับใช้จิ๋วไปที่ศาลให้เท้าหลินเปิดศาลเพื่อไต่สวน ครับ ทำไม เจ้าขู่ข้าเหรอคิดว่าข้าไม่กล้าไปขึ้นศาลเหรอ ถ้าเจ้ากล้าเจ้าก็ไปสิข้าอยากบอกว่า รังแกผู้หญิงมีความผิดร้ายแรง ใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์ความผิดยิ่งร้ายแรงกว่า พาพวกเขาไป ไปสิ ไม่แต่งตั้งตัวข้านะ ทำไม ถือซะว่าเจ้าชนะ มีเงินมีอำนาจ ท่านแม่ ลูกแม่ เราไปกันเถอะ ไปบอกชาวบ้านว่าอย่าซื้อข้าวสารของชิ่งฟงเหนียน ใช่ เพราะชิ่งฟงเหนียนเข้าข้างคนลามกครับ ก็ลาบอลลา ไปคนของผมเกิงแน่เลยเนี่ย ไปศาลนี่เอาละไม่มีอะไรแล้ว ทุกคนไปทำงานได้ ครับผู้หญิงไปทำงานกัน ใช้จิ๋วเจ้าลงมาข้ามีเรื่องคุยด้วย ผู้หญิงสี่มีอะไร คุยเรื่องของเจ้า เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ3 ผู้หญิงสี่ข้าไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ เอางี้ ความจริงชิ่งฟงเหนียนควรมีผู้จัดการ3 คน ผู้จัดการใหญ่ลุงเสียงฟ้ารับผิดชอบด้านการค้า ผู้จัดการรองลุงหัว รับผิดชอบเรื่องบัญชี ผู้จัดการ3รับผิดชอบดูแลคนงาน ตอนนี้ตำแหน่งว่างข้าให้เจ้ามาทำ ผู้หญิงสี่ข้าไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ เฮ้ย เรื่องมันผ่านไปแล้ว เจ้าอย่าเอามาใส่ใจ ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าทำเรื่องแบบนั้นหรอก ท่านไม่เชื่อ แต่คนทั้งอูซีพวกเขาเชื่อนะจิ้งฟงเหนียนเป็นโรงสีใหญ่ เอาคนลามกเป็นผู้จัดการไม่ได้ เหมือนผู้หญิงคนนั้นพูดอะไม่ให้ใครมาซื้อข้าวสารจิ้งฟงเหนียน ไฉจิว ผู้หญิงสี่ข้าขอโทษ เรื่องทั้งหมดเพราะข้าสร้างขึ้นข้าไม่เพียงไม่กล้าเป็นผู้จัดการ เดินไปข้างนอกข้าก็ไม่กล้าข้าอยากอยู่ในนี้ทำงานพอได้ข้าวกินข้าก็พอใจแล้ว ขอโทษผู้หญิงสี่ข้าขอโทษ ชิ่งฟงเหนียน ลูกแม่เดินเร็วๆสิเหม็นหน้าคนลามก อุ๊ย คนลามก อุ๊ย ไปเร็วไปเร็ว พี่ไฉจิว นะผู้หญิงบ้ามาหาข้าทำไม อย่าทำร้ายข้าไม่พอ ข้ามาเพื่อจะขอโทษเจ้า ข้าไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเจ้าจริงๆนะ เจ้าว่าข้าขึ้นเตียงเจ้าไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเหรอข้าไม่ได้ขึ้นเตียงเจ้าข้าไม่ได้ถอดเสื้อเจ้าข้าไม่ได้ข่มขืนเจ้า ถ้าข้าไม่พูดแบบนี้ จะให้ข้าพูดยังไงอะถ้าข้าไม่พูดแบบนี้ผังกังคงตีข้าตาย ขนาดข้าพูดก็ยังโดนเลย จะโดนสิข้าถูกเขาตบตีจนหน้าเขียวบวมไปหมด เจ้าตั้งใจให้ข้าตายข้าไปสนใจเจ้าแล้วเจ้ายังพาข้าเข้าไปในซอยแถมยังมาจูบข้าอีก ก็ข้าเห็นว่าเจ้าตลกดี
ข้าก็เลยอยากแกล้งเจ้าเล่น เจ้าจะร้องเหมือนแมวเปิดประตูหลังบ้านให้ข้าเข้าไป ข้าไม่ได้ร้องเสียงแมวเนาะข้าไม่ได้เปิดประตูให้ด้วยเจ้าเข้าไปเองอะ ถ้าไม่ใช่เจ้าแล้วจะเป็นใคร ข้าไม่ได้ทำจริงๆ ก็สาบานเลยว่าข้าไม่ได้ทำ3 นิ้วเลยอ่ะ เจ้าไม่ได้ทำข้าไม่อยากเห็นคนจากเจ้าแล้ว ใช้เจล แล้วใครร้องเสียงแมวใครเปิดประตูให้ข้าเข้าไป พี่ชายเจียว ไอ้เจล นั่นใคร พี่ชายเจียว ไอ้เจล ข้าไม่ได้ข่มขืนผู้หญิงข้าไม่ได้ทำ เฮ้ยพี่ชายเจีย ไอ้ ว เจลไอ้อยู่นี่เอง พวกเจ้านี่เอง ไปเจอกันตั้งนาน สายพิเศษมาสง นี่พี่น้องมาเยี่ยมเจ้าอะ ใช่แล้วเจ้าใจดีมาเยี่ยมข้า พวกข้าคุมข้าวสาร500 กิโลมาที่อูซีจึงชวนพี่น้องแวะมาเยี่ยมเจ้า ทำไมไม่ใช้จิว เออ หอนางรมที่ไหนสาวๆสวยบ้างอ่ะเดี๋ยวพวกเราจะไปทันหล่อมัน จะไปทันลม ข้าไม่ไปข้าไม่ไป ผู้ชายที่ไหนไม่ไปหอนางรม ข้าไม่กล้าแต่ต้องจริงๆข้าไม่ไป ผู้หญิงของเพิงเกิงก็ยังกล้าแตะไปเถอะนะ ข้าไม่ไปจริงๆข้าไม่ไปจริงๆนะไม่ไป ไม่ไปจริงเหรอ ไม่ไป งั้นตามใจเจ้าถ้าไม่ไปหอนางรมมันก็ไปกินเหล้าด้วยกันดีกว่า กินเหล้าด้วยกัน ไปกินเหล้าด้วยกัน โอ้โหเราแรงแท้ นี่พี่ชายจิ๋ววันนี้เนี่ยมากินเหล้ากับเจ้า นอกจากได้คุยเรื่องเก่าก็จะมาคุยเรื่องหัวหน้าซาขอเชิญเจ้าไปที่บ้านซาให้เป็นหัวหน้า3 หัวหน้าสาม ไปใช้จิวมีไพ่ต้านด้วยกัน มีเงินใช้ด้วยกัน ใช่ พี่ชายจิ๋วต่อไปเราไปรวยด้วยกัน มาเป็นหัวหน้า3นะพี่ ใช่ไม่ได้ข้าไม่รู้เรื่องการเป็นหัวหน้า3 นี่พี่ชายจิ๋วอย่าพูดเช่นนี้สิพวกเราบ้านซาล้วนใจกล้าเหมือนเสือบางคนมีวิชาต่อสู้เทียบผู้กล้า แต่คนที่ฉลาดอย่างเจ้า พวกเรายังไม่มี ใช่ จิวฉลาดลองคิดดูนะ นี่จะอยู่อูซีเพื่ออะไร ทุกคนเห็นเจ้าเป็นหนูข้ามถนน เจ้าไปอยู่ยอดเขากับเราดีกว่า เหมือนครั้งที่แล้ว เจ้าถือปืน2 กระบอก ขึ้นยอดเขาบ้านซาของเรา ว้าว พอพี่น้องได้ยิน ชื่อของพี่ไฉจิวพี่น้องพวกเจ้าว่ายังไง พี่ไฉจิวเป็นผู้กล้า เฮ้ยเพราะพี่น้องเขาไว้หน้าข้าพูดตามตรงนะข้าเป็นหัวหน้า3ไม่ได้ ทำไมเป็นไม่ได้ ชีวิตของข้าผู้หญิง4เก็บกลับมาข้างตัวนางมีแต่ผีปีศาจแล้วก็ไม่มีใครช่วยนางข้าจึงอยากจะอยู่ช่วยนาง เมื่อจะพูดเช่นนี้ข้าก็ไม่บังคับข้าใส่วิเศษมาสงถือน้ำใจหูหยินสีไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกัน เราก็เป็นพี่น้องกัน จริงไหมมาดื่มให้พี่ไฉจิว ดื่มให้หมดเลย บ้านเจียง ไม่ใช่นะสงสัยเรา แล้วไป ไปถึงศาลค่อยพูด พี่ทหารเขาขอร้องปล่อยแม่ข้าเถอะนางไม่ได้ขโมยของจริ ก็ ง ไม่ได้ทำจริงๆเลย ๆอย่าจับแม่ข้าไปอย่าจับแม่ข้าไปนะ มาถึงศาลค่อยพูดไป อย่าขัดขืน แล้ว พี่ทหารมันเกิดเรื่องอะไร ผู้หญิง3ช่วยด้วย ผู้หญิง3ช่วยด้วยค่ะท่านช่วยแม่ข้าด้วยกำไรหยกกับแหวนเพชรของผู้หญิงร้องหาย นางใส่ร้ายว่าแม่ข้าขโมยไป ก็ถูกใส่ร้าย ใจเย็นๆนะพี่ทหารเขาว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด พวกนางไม่ใช่ขโมยหรอก ผู้หญิง3เราจับได้พร้อมหลักฐาน ไม่ ผู้หญิ ใช่ งรอง นะ กับสาวใช้บอกว่าพวกนางเป็นคนขโมย ไม่ใช่ ผู้หญิ นะ ง3ก็ไม่ได้ขโมย ไม่ได้ ถูก ข ใส่ โมย ร้า จริง ย ๆอย่านะอย่าพาแม่ข้าไป ชิวินตอนนี้เจ้าตามแม่ไปที่ศาลก่อนเขาจะไปคุยกับพี่รองขอให้นางช่วยแม่เจ้า ผู้หญิง3ท่านช่วยเร็วๆนะ รีบไปเถอะ ท่านแม่ เฮ้ยพี่รอง เมื่อกี้ข้าเห็นทหารเขาจับป้าชิงไปเขาบอกว่านางขโมยเครื่องประดับของท่าน2 แม่ลูกมาอยู่ที่นี่นานแล้ว คงเป็นเรื่องเข้าใจผิดงั้นท่านไปคุยกับพวกเขาดีไหมพี่รองขโมยของถูกโบย30 ไม้นะป้าจิงอายุมากแล้ว ถ้าโดนโบยอาจจะตายได้ ท่านไปที่ศาลกับข้านะ บอกพวกเขาว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะ เรารีบไปเถอะ ไม่ใช่ ปนะ เรื่องเข้าใจผิด ข้าตั้งใจใส่ร้ายพวกนางเอง ทำไมท่านทำแบบนั้น มันเป็นเรื่องสมควร เพราะว่า2 แม่ลูกนั่นไปเข้าข้างผู้หญิงคนนั้น
ท่านทำแบบนี้เลวมากเลย แม่สาม นอกจากสองแม่ลูกนั่น ท่านก็เหมือนกัน เราเคยตกลงกันว่าจะสู้กับคนนอก บังคับผู้หญิงคนนั้นให้เอากุญแจคืนมา ถึงเวลาสำคัญท่านเปลี่ยนใจทรยศพวกเรา เรื่องความเลวท่านก็ใช่ย่อย ทำไมทุกคนถึงเป็นแบบนี้ น่ากลัวมาก เมื่อก่อนไม่เป็นแบบนี้ ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ด้วย ทำไมจะทำไม่ได้ เจ้ามีลูกชายข้าก็มีลูกชาย พี่ใหญ่มีปี้เหวินความรู้สึกของแม่พวกเราล้วนเข้าใจ แม่ไก่ปกป้องลูกจี๊บด้วยชีวิต อินทรีดุร้ายแค่ไหน แม่ไก่ก็จะบินไปจิกมันเฮ้อ ข้าขอร้องอย่าเพิ่งพูด นี่ เลยไปช่วยป้าชิงก่อนได้ไหม ทำไมข้าต้องไปช่วยพวกนางด้วยเฮ้อแล้วใครจะช่วยพี่ใหญ่ช่วยลูกๆของเรา ปี้เหวินจะถูกผู้หญิงคนนั้นหลอกเอาเงินไปจนหมดแล้ว เสี่ยวอูก็ไม่ได้ส่วนแบ่ง เจ้าเข้าข้างผู้หญิงคนนั้น เพราะเจ้าอยากจะได้ส่วนแบ่งใช่ไหมล่ะ ข้าเปล่านะข้าไม่ได้คิดแบบนั้น คือข้าพี่ใหญ่ช่วยข้าด้วย ไปช่วยพวกนางเถอะ พี่เหวินข้าขอร้องล่ะ ช่วยนางด้วย นางอาจตายได้นะข้าขอร้องพี่รอง ท่านไปช่วยนางด้วย ข้าตัดสินใจแล้ว วันนี้ป้าชิงสองแม่ลูก พรุ่งนี้จะเป็นเจ้ากับปี้เจิ้ง พี่รอง ท่านไปช่วยป้าชิงด้วยเถอะ เฮ้ ข้าขอย ร้อง รำคาญ ข้าขอร้องข้าขอร้อง พี่รอง พี่รอง ไม่ได้นำพาหืมอ้าว นิ่ง ของเท่าแก่เฉิน300ช่าง ผู้หญิงสี่คุณชายลอง มีอะไร ผู้หญิงสามเป็นลมอยู่ที่บ้าน ฮะ อะไรนะ ท่านแม่ ท่านแม่ เป็นไงบ้าง ดีขึ้นแล้ว เจ้านั่งลงก่อนนั่งลง ท่านแม่ทำไมอยู่ๆเป็นลมล่ะ พี่เจิ้งรับปากแม่เรื่องหนึ่งได้ไหม เรื่องอะไร พรุ่งนี้เรากลับบ้านเกิดกัน ของทุกอย่างที่นี่พวกเราจะไม่เอาไป เพราะอะไร คนที่นี่เปลี่ยนไปแล้ว พวกเขาไม่เหมือนเมื่อก่อน ท่านแม่ ท่านต้องบอกข้าว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าอย่าถามได้ไหม พวกเรารีบหนีไปเถอะพาแม่กลับบ้าน แม่ไม่อยากอยู่ที่นี่ ท่านแม่อย่าพูดแบบนี้ ท่านแม่เป็นแม่ของข้า ถ้าไปไหนข้าก็ไปด้วย เจ้ารับปากแม่แล้วนะ เจ้ารีบไปเก็บของเร็วพรุ่งนี้เราจะไปรีบไปเก็บข ท่าน อ แม่ ง เคยรับปากแล้ว แต่ท่านต้องบอกข้าว่ามันเกิดเรื่องอะไร นางบอกว่านางตัดสินใจแล้ว นางใส่ร้ายว่าป้าชิงขโมยของ ตอนนี้ป้าชิงอยู่ที่ศาลอาจจะถูกโบย นางบอกว่า วันนี้เป็นป้าชิงกับลูก แต่พรุ่งนี้คือพวกเราสองแม่ลูก ท่านแม่ ข้าจะรีบไปดูสองแม่ลูกแม่สี่ น้องสีขอโทษ ข้ากับพี่เจิ้งต้องไปแล้ว ไม่ได้อยู่ช่วยเจ้า ฝากเจ้าดูแลท่านพี่ด้วยนะ อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยพักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะไปดูป้าชิง เขาไม่ได้ขโมยเขาไม่ได้ขโมยนะคุณชายรอง ป้าชิง ข้าเชื่อใจเจ้า คุณชายลอง ป้าชิงบาดเจ็บไม่มาก ไม่บาดเจ็บถึงเส้นเอ็น ยังสามารถเดินได้ นี่ มียาขวดหนึ่ง ใช้ทาภายนอก ส่วนยานี่ให้นางกิน ช่วยคลายประสาทบรรเทาปวด ไม่ต้องห่วงนะ ขอบคุณครับหมอ ขอบคุณท่านหมอ เจ้าหง ไปส่งท่านหมอ ค่ะ อยู่ไหนอ๋อ เชลมี นะแม่ รีบไปเก็บของ พรุ่งนี้เราต้องไปจากที่นี่ แม่ ตอนนี้แม่ยังบาดเจ็บอยู่นะ ถึงต้องคลานแม่ก็ต้องไป เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วข้าไม่อยากอยู่ เพราะว่าคนที่นี่เขาน่ากลัวนะ ป้าชิง แม่สี่ ผู้หญิง ผู้ สี หญิงสี่ขอบคุณท่านมาก ที่พวกเราได้มีชีวิตใหม่ เพราะท่านช่วย ตั้งแต่วันนี้ เราแม่ลูกไม่ได้อยู่รับใช้ท่านและรักษาตัวด้วย ข้ากับท่านแม่จะกลับบ้าน เจ้าก็ไม่มีญาติ กลับกับข้าไหม เจ้าจะได้ดูแลแม่เจ้า ฮะ
ขอบคุณ ขอบ คุณ คุณ ชา คุณ ย ชาย ขอบคุณคุณชาย ผู้หญิงสี่ไถจิวมาขอพบ บอกว่ามีเรื่องสำคัญ ให้ไปรอข้าที่ห้องทำงาน แม่นี่ค่อยๆนะ ใช้จิว หูหยินสี่ ดึกแล้วมีเรื่องอะไร เปล่าครับข้านำโสมมาให้หูหยินสี่ โสมนี้มันแพงมาก อยู่ๆทำไมเอาโสมมาให้ข้า คือว่าโสมนี้แท้วิเศษมาสงเขาซื้อมาฝาก ตั้งแต่เรื่องครั้งที่แล้ว แล้วก็ยังติดต่อกันอยู่ นี่ดึกมากแล้ว เพราะจะเอาโสมมาให้ข้าเนี่ยนะ หูหยินสี่ที่ท่านสั่งให้ข้าจัดโกดังข้าวข้าจัดเกือบเสร็จแล้ว คือข้าคิดว่า หลังทำเสร็จแล้วข้าจะไปจากชิ่งฟงเหนียน มีร้านข้าวสารอื่นจ้างเจ้าเหรอ ไม่ใช่ คือว่าหัวหน้าซาให้ข้าไปเป็นหัวหน้าสามที่นั่น พวกเขาไม่ใช่โจรภูเขาแล้ว พวกเขาอยากหากินโดยถูกกฎหมายจึงให้ข้าไปช่วยเนอะ ใช้จิว ข้าก็ต้องการให้เจ้าอยู่ช่วยงาน ผู้หญิงสี่ข้าอยู่ที่นี่ช่วยอะไรท่านไม่ได้ ข้าอยู่ที่อูซีเหมือนไม่มีที่ยืน ข้ามันเป็นคนลามก ข้าไม่กล้าสู้หน้าใคร อยู่กับหัวหน้าซามันไม่เหมือนกัน พวกเขาดีกับข้า เห็นข้าเป็นพี่น้อง เจ้าคิดดีแล้วใช่ไหม ข้าคิดมาหลายคืนแล้ว ข้าตัดสินใจ ขอโทษผู้หญิงสิ เฮ้ย ใช้จิว ถ้าต่อไปมีเรื่องอะไรให้ข้าช่วย เจ้าก็มาหาข้า คำสัญญาของข้ามันยังเหมือนเดิม ขอบคุณผู้หญิงสิ ขอโทษผู้หญิงสิ ขอโทษ ท่านพี่ดีขึ้นบ้างไหม สีหน้าดีขึ้นมากอะ พี่เหวิน อืม ถ้าเจ้าไม่มีธุระก็อย่าไปไหนนะเหมือนที่หมอไปหลางบอก ท่านพ่อเจ้าจะฟื้นแล้ว รู้แล้วท่านแม่ น้องสี่ ถึงเจ้าจะมีกุญแจห้องบัญชีของชิ่งฟงเหนียนอยู่ แต่พวกข้าเป็นคนบ้านเจียง ลุงเสียงฝ่าคนของชิ่งฟงเหนียนบอกว่ามีเรื่องการค้าบางอย่าง อยากจะแนะนำเจ้า ลุงเสียงฝ่ามีอะไรคะ คืองี้นะ ปี้เจิ้งไปแล้ว ต่อไปไฉจิ๋วก็จะไปตาม ต้องมีคนมาทำแทน ส่วนอาติงอาเซิง แล้วก็ลูกน้องของไฉจิ๋วอาหลงอาตาน่ะ คนพวกนี้ไม่อยากทำงาน ลุงเสียงฟ้าจะใช้โอกาสนี้ ปรับเปลี่ยนคนงาน ใครทำดีได้เลื่อนขั้น ทำงานไม่ดีจะลดตำแหน่ง อืม ไม่ก็ไล่ออกให้หมด เลื่อนขั้นชุดหนึ่งลดตำแหน่งชุดหนึ่งไล่ออกชุดหนึ่ง นี่คือรายชื่อ ชื่อทางด้านขวาคือคนที่เลื่อนตำแหน่ง ชื่อตรงกลางคือคนที่โดนลดตำแหน่ง ด้านซ้ายคือคนที่ถูกไล่ออก ดูสิ แม่สีดูคร่าวๆก็พอ ข้ากับท่านแม่และแม่ลองตรวจดีแล้ว จัดการเรียบร้อย พี่ใหญ่คะข้ามีเรื่องอยากปรึกษา ขอเชิญที่ห้องหนังสือด้วย ได้ น้องสี่ เรียกข้าเข้ามามีเรื่องอะไร พี่ใหญ่ ข้าจะไม่ขอพูดคำว่ามารยาท เราทั้ง4 คนเป็นหูหยินของท่านพี่ ถ้ายังต่อสู้กันต่อไป กับบ้านเจียงกับชิ่งฟงเหนียนไม่มีข้อดี ท่านวางมือได้ไหม เถ่าเอ้ยน้องสี่ ที่ข้าเข้าใจแค่เรื่องในบ้าน เรื่องการค้าข้าไม่เคยถามถึง รายชื่อเมื่อกี้ข้าไม่ได้ออกความเห็น เมื่อกี้ข้าก็ไม่ได้พูดอะไรอ๋อถ้าเจ้าอยากคุยเรื่องนี้ เจ้าก็ไปคุยกับปี้เหวินกับน้องรองนะ ข้ากับพี่รองถึงเราจะอยู่ด้วยกันไม่นาน นิสัยของนางเป็นยังไง ข้าเข้าใจดี คนไม่คิดเล็กคิดน้อย จะไม่เข้าใจการวางแผนพูดโกหก บังคับให้ข้าคืนกุญแจห้องบัญชี ไม่เข้าใจวิธีการที่สกปรก
บีบบังคับพี่สามกับพี่เจิ้งแถมยังเข้าใจเรื่องเลื่อนขั้นชุดหนึ่งลดตำแหน่งชุดหนึ่งไล่ออกชุดหนึ่งเพราะว่ามีท่านคอยเสี่ยมสอน พี่รองถึงเชื่อว่าในใจของท่านพี่เห็นพี่รองเป็นแค่ยันกันผี ในเมื่อเจ้ากล้าเปิดปากข้าก็จะไม่อ้อมค้อม เมื่อก่อนบ้านเจียง ทุกเรื่องเป็นระเบียบเรียบร้อย เรื่องในบ้านน้องสามเชื่อฟังน้องรอง น้องรองเชื่อฟังคำสั่งฮูหยินใหญ่ เรื่องในร้านปี้เหวินเป็นลูกชายคนโต ทุกคนต่างก็คิดว่าเขาเป็นผู้สืบทอดของชิ่งฟงเหนียน แต่พอเจ้าเข้ามาทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด บ้านของเรากิจการของเราถูกเจ้าทำจนพังพินาศ พี่ใหญ่ ท่านเป็นแม่ของปี้เหวินท่านควรเข้าใจที่สุดว่าปี้เหวินไม่เหมาะสมจะเป็นผู้สืบทอดชิ่งฟงเหนียน ไร้สาระ คนเรามันก็เหมือนกันหมดทุกคนนั่นแหละ พวกคนรวยต่างต้องการทำการค้าไว้ให้ลูกหลานเพื่อการสืบทอด ถึงจะเป็นชาวบ้านที่ยากจนทั้งบ้านมีแค่เสื้อผืนเดียวก็ต้องเอาไว้ให้ลูกหลาน นี่คือความจริง ถึงปี้เหวินลูกชายข้าจะเป็นคนที่ไม่เอาไหน แต่ทุกอย่างในชิ่งฟงเหนียนมันก็จะต้องเป็นของเขา ถ้าหากชิ่งฟงเหนียนเป็นร้านอาหารหรือร้านขายเสื้อผ้าที่ท่านพูดเมื่อกี้ท่านพูดถูก แต่ว่าชิ่งฟงเหนียนขายข้าวสารแถมยังได้ชื่อว่าเป็นราชาข้าวสารด้วย การค้าข้าวมันเกี่ยวกับปากท้องมันเกี่ยวกับชีวิตและความสุขของชาวบ้าน ไม่ต้องพูดมาก ไม่ว่าอย่างไงบ้านเจียงข้าใหญ่ที่สุดข้ามีหน้าที่จัดการทุกอย่าง รับผิดชอบชีวิตคนในบ้านข้าต้องรับผิดชอบ ให้บ้านเจียงมีความเป็นระเบียบรู้จักที่ต่ำที่สูง ท่านจำได้ไหมเมื่อ 20 ปีก่อนข้ากับท่านพี่มีสัญญาการแต่งงาน ดังนั้นข้าต้องมีหน้าที่รับผิดชอบข้ามีหน้าที่ปกป้องกิจการของบ้าน ตอนนั้นท่านยังไม่ได้แต่งงาน เรื่องสูงต่ำข้าคือฮูหยินใหญ่ของบ้านเจียง สุดท้ายเจ้าก็ยอมเปิดเผยท่าแท้ ตอนเจ้ามาเป็นแม่ครัว วินาทีแรกที่ข้าเจอเจ้าในบ้านข้ารู้ทันที ว่าเจ้าเป็นศัตรูของข้าศัตรูตั้งแต่เกิด เพื่อรักษาบ้านเจียง เจ้ากับข้าต้องตายกันไปข้างหนึ่งถ้าข้าไม่ตายก็คือเจ้าตาย คังเป่าเยี่ยชีวิตเจ้ามาอยู่บนเส้นได้ดูไหมฮะ 世間什麼愛叫純潔？你感染花陣似紅蝴蝶，飽經挫折，傷口擋雨都不知會磨滅。世間什麼愛叫純潔？主宰絕望仍力竭，留守最尾一起，那不力竭。舉杯暢飲何必秀美，奏一闕曲傳千里。斜陽隨着清風已有。